สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถเกี่ยวอีกค่ายครับผมคันนี้นี่เป็นรถต่อเองครับต่อเองขึ้นตู้จากของโชคบุญชูครับผมของช่างเป็ดครับผมเอาตู้ช่างเป็ดมาทำเป็นรถเกี่ยวครับตู้แอร์แต่ไม่ใช่แอร์ครับผมใช้แอร์ธรรมชาติภาวนาเอดีเซลครับผมโอ้ปล่อยฟางได้ดีครับผมเรียงกันเป็นแถวเลยครับพาล้มครับผมงานนี้ข้าวหนาๆเลยครับตู้ของช่างเป็ดนี่สุดยอดครับลง2 คันด้วยกันครับผมก่อนหน้านี้ก็อีกคันหนึ่งก็ติดลมครับคันอยู่ฝั่งโน้นติดลมครับคันนี้ก็มาช่วยเอาลงแพ็คคู่เลยครับผมแรงนี้คันไหนสุดจัดครับผมเดี๋ยวมาเชียร์มาลุ้นกันครับคันนี้มาจากค่ายเดียวกันครับผมไปตู้รถของช่างเป็ดครับผมมีแต่คันแรงๆเลยครับดันกระจุยกระจายเลยครับพี่น้องเอ้ยเจอเขาล้มนี่ไม่หวั่นไม่ไหวครับลงคู่เลยครับผมลองตัวกันทั้ง2 คันเลยครับทีมงานเจทิปสั่งลุยครับผมว้า โ
แยกทางกันแล้วครับผม หลังจากลงกันเป็นคู่ครับทำขาล้มครับผมคล่องตัวมากครับคันนี้คันหนึ่งอยู่เจอเขาตั้งครับดันดีเลยทีเดียวครับผมตามมากับไอ้หนุ่มเทอร์โบคู่ครับจะเดิน10 นาทีครับผมโอ้ดันอย่างกับ12 นาทีเลยครับผมจะเดินเล็กแต่ว่าดันดีครับค่ายนี้ใช้จะเดิน10 นาทีทั้งหมดเลยครับแรงมันน่าดูครับแรงเข้าทำไหนไวกว่าโอ้ยินดีสุดยอดครับเอาพี่ใหญ่นำหน้าแล้วครับผมโอ้ย
ฝากขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยครับผมเจ๊ทิพย์สั่งลุยนะแหมสุดยอดครับทีมงานนี้สุดยอดเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับด้วยครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ